หมอฤทธิ์ไหมคะวันนี้จบแล้วครับก็ถือว่าเป็นภารกิจสุดท้ายของการศึกษานะครับก็คือการรับใบปริญญาบัตรนะครับก็ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากที่วันนี้เรามาถึงจุดที่เพราะอย่างนั้นทุกคนเป็นจุดสูงสุดของการเรียนนะครับก็คือการรับปริญญาบัตรก็ดีใจมากๆเลยครับมีครอบครัวทั้งครอบครัวมาหมดเลยใช่ครับนำก็คุณแม่คุณพี่คุณน้องครับพี่ชายคนนี้ครับอันนี้น้องชายคนนี้คนกลางใช่ครับจบด้วยเกียรตินิยมอันดับได้เกียรตินิยมอันดับ2ครับดีใจไหมก็ดีใจครับคือจริงเกรดรู้อยู่แล้วว่าเกรดถึงแต่ว่าเข้าใจว่าจะไม่ได้รับเกียรตินิยมเพราะว่าเนื่องจากแบบดรอปเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือทางไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนกฎหรือว่ามหาลัยเขาพิจารณายังไงก็ให้รับเกียรตินิยมด้วยนะครับก็ดีใจที่ได้เหมือนแบบที่เราแบบอุตส่าห์ตั้งใจเรียนให้ผลการเรียนออกมาดีๆอย่างเงี้ยครับก็มันก็ได้เป็นคำว่าเกียรตินิยมติดตัวมาด้วยเรียกว่าหายเหนื่อยเนาะไม่เกียรตินิยมพ้นท้ายใช่ก็ถือว่าหายเหนื่อยครับเพราะว่ามันก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลเหมือนเป็นการรวบยอดทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำมาทั้งหมดอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับคืออย่างแรกต้องขอบคุณวันนี้ก่อนที่แบบอากาศร้อนนะครับแล้วก็เหมือนแบบต้องใช้ความอดทนเยอะแล้วแบบที่เย็นๆไม่มีให้อยู่เลยนะครับแต่ทุกคนก็คืออยู่รออยู่เจออยู่เป็นกำลังใจให้ตั้งแต่แบบก่อนเข้าหอประชุมจนออกมานอกหอประชุมจริงๆเรายังไม่ได้ถ่ายรูปกันเลยนะครับมีแต่แค่รูปรวมนะครับเราจะมีงานไปที่โรงแรมกันอีกทีนึงไปถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยครับจะได้แบบเย็นๆหน่อยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณที่แบบตลอดเวลาที่ผ่านมาคือเขาก็น่ารักครับหมายความว่าคือแบบคอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้ลิศคอยเป็นห่วงคอยลุ้นกับลิศตลอดเวลานะครับจนมาถึงวันนี้ที่แบบเป็นวันที่เป็นความสำเร็จสูงสุดของการเรียนแล้วเขาก็ยังอยู่ไม่ไปไหนคือเข้ามาที่นี่กันแบบ400-500 คนซึ่งตอนแรกลิศก็ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้เพราะทุกคนต้องใช้การเดินทางที่มันมาไกลนะครับแล้วก็พอมาถึงปุ๊บที่มันก็ไม่ได้เอื้ออำนวยไม่ได้สะดวกสบายอากาศไม่ได้เย็นแต่ทุกคนก็ยังอดทนอยู่นะครับซึ่งเขาก็อดทนอย่างนี้มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับก็อยากขอบคุณทุกคนมากก็ถ้าไม่มีแฟนคลับลิศวันนี้ก็ไม่มีลิศวันนี้เหมือนกัน